ก็มาดูของที่เราจะต้องเตรียมกันไปนี่ก็จะเป็นแก๊สกระป๋องสั่งจากช้อปปี้ลาซาด้าได้เลยง่ายๆอันนี้ก็สำคัญจำเป็นต้องมีติดไฟกาแฟไว้เยอะๆส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ครัวทั่วไปกระทะน้ำยาล้างจานถ่านมาม่าแล้วแต่ว่าใครมีอะไรเตาแก๊สอันนี้เป็นแบบเล็กๆพับได้สะดวกดีเพราะว่าเราไม่อยากใช้ของหนักมากไม่ต้องหนักมากถ้าถือว่าคนอ่านรีวิวแล้วโอเคมากแล้วก็ขนมขบเคี้ยวเครื่องปรุงต่างๆแล้วแต่เราคิดเมนูอะไรเราก็เตรียมถ้าไม่ได้คิดเมนูอะไรก็ไข่มาม่าทั่วไปได้หมดพริกไทยเครื่องปรุงต่างๆแก้วกาแฟขาดไม่ได้There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would.